ดีเจ้าวันนี้เยาวันปาไปชมบริเวณจังหวัดเชียงรายนะเจ้าจะมุ่งหน้าไปแปะเนาะดูพายุวิภานะคะทุกคนเนาะพอหุตั้งกันแทบหมดงานเลยฝนตกนะคะตลอดสายเส้นเชียงรายแปะนะคะระหว่างที่ฝนตกหนักๆเลยนะคะการบนรถทัวร์นะคะบนวินทัวร์เนาะตายเนาะฝนกระตกขับรถด้วยระมัดระวังเด้อนะในการฝากเป็นกำลังใจกับโชเฟอร์ด้วยนะ